ครับเดี๋ยวดีรีวิวเสียงให้ดูสักหน่อยนะครับก็เพิ่งเสร็จเลยเดี๋ยวนี้การหลานแบบไม่แต่งนะครับคู่แรก หาแนวทางโอเคครับพอใช้ได้ไหมครับ